ทุกคนวันนี้เอ็มก็อยากจะมาแชร์ความรู้การเขียนคาลิกราฟีของเอ็มสำหรับใครที่อยากจะลองเริ่มเขียนคาลิกราฟีดูแต่ว่าเอ็มก็ไม่ได้ไปเรียนการเขียนที่ไหนนะเอ็มก็ดูจากพวก YouTube วิดีโอแล้วก็ Pinterest เนี่ยแหละแล้วก็มาฝึกเขียนเองถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยอุปกรณ์แรกที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือกระดาษจะเป็นแบบไหนก็ได้จะมีแบบจุดเป็นแบบเส้นเป็นแบบตารางหรือว่าจะเป็นแบบไม่มีลายอะไรเลยก็ได้ใช้ได้หมดเลยนะคะอุปกรณ์ที่2ที่ต้องใช้ก็คือดินสอหรือว่าปากกาอะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้ที่เอ็มจะใช้ก็คือ Pentel Touch ที่มันจะเป็นหัวผู้กันเฟลคนส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ปากกาแบบนี้ในการเขียนคาลิกราฟีนะคะเรามาเริ่มจากการเขียน Basic Stroke ของคาลิกราฟีกันเลยที่มีทั้งหมด8อันstroke แรกเนี่ยก็คือ up stroke ที่เป็นการเขียนขึ้นไปเวลาที่เราเขียนขึ้นเนี่ยมันก็จะใช้แรงกดที่น้อยส่วนอันที่2ก็คือ down stroke มันจะเป็นการเขียนแบบกดน้ำหนักลงไปเวลาเราลากเส้นลงมานะคะส่วนอันที่3เนี่ยเรียกว่า overturn ก็คือเป็นการเอา2อันแรกมารวมกันเป็นการเขียนขึ้นแล้วก็เขียนลงทุกคนก็จะเห็นว่าตอนที่เขียนขึ้นเนี่ยเอ็มก็จะไม่ได้ลงน้ำหนักทำให้เส้นมันเล็กมากส่วนตอนที่เอ็มขีดลงเนี่ยก็คือเอ็มเพิ่มน้ำหนักเข้าไปทำให้เส้นที่เอ็มเขียนเนี่ยมันมีความหนามากขึ้นอันที่4เรียกว่า underturn มันก็คือเป็น opposite ของ overturn ก็คือเราจะเริ่มจากการขีดลงก่อนแล้วค่อยขีดขึ้นแล้วก็อันที่5คือ compound curve ก็คือการเอา overturn กับ underturn เนี่ยมารวมกันเป็นการเริ่มจากการลากเส้นขึ้นลากเส้นลงแล้วก็ลากเส้นขึ้นมันก็จะเป็นเส้นบางหนาแล้วก็บางส่วนเส้นถัดไปเส้นที่6เนี่ยเอ็มรู้สึกว่ามันเป็นเส้นที่ยากสำหรับหลายๆคนอาจจะต้องฝึกนิดนึงเส้นนี้ชื่อว่า oval หรือว่าวงรีมันเป็นการไล่น้ำหนักจากหนักไปเบาเป็นรูปวงรีนะคะก็คือจุดเริ่มกับจุดจบเนี่ยก็จะเป็นจุดเดียวกันมีสิ่งหนึ่งที่เอ็มอยากจะแทรกเข้ามาก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นว่าเอ็มไม่ได้จับปากกาแบบ90องศาเอ็มจะมีการเอียงนิดนึงเพื่อการกดน้ำหนักมันจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็ปากกาก็จะไม่เสียด้วยนะคะเวลาเรากดลงเส้นต่อมาเรียกว่า ascender นะคะมันก็จะเป็นการเขียน light curve ก็คือเขียนขึ้นแบบเป็น curve แล้วก็เขียนลงแบบ heavy downstroke ขึ้นบางลงหนานะคะแล้วก็เส้นสุดท้ายก็คือเส้น descender ก็คือตรงข้ามกับ ascender อันนี้ก็จะเป็นการเขียน heavy downstroke ก่อนแล้วก็ขึ้นไปเป็น light curve ก็คือลงหนาขึ้นบางการฝึก Basic Stroke มันก็คือจะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักในการกดปากกาได้มากขึ้นซึ่งการควบคุมน้ำหนักเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเขียนคาลิกราฟีแต่ว่าถ้าใครอยากมีไกด์ในการเริ่มฝึกเขียนคาลิกราฟีเอ็มก็มีทำเป็นสมุดฝึกเขียนถ้าใครสนใจก็สามารถ DM มาได้ใน IG ของเอ็มเลยนะคะเอ็มจะใส่ไว้ใน description box ข้างล่างการฝึก Basic Stroke เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เอาไว้ฝึกในการควบคุมน้ำหนักเท่านั้นแต่ว่าแต่ละตัวมันก็จะเป็นองค์ประกอบของตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้ง26ตัวเลยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเอา oval กับ downstroke มารวมกันเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัว A แต่ว่าถ้าเรา oval ผสมกับ ascender เราก็จะได้เป็นตัว D ถ้าเกิดว่าเราเอา underturn กับ downstroke มารวมกันเราก็จะได้เป็นตัว U หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเอา downstroke กับ overturn มารวมกันเราก็จะได้เป็นตัว N หรือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ descender บวกกับ upstroke เราก็จะได้เป็นตัว J ที่มีหางออกมายาวๆทีนี้เอ็มก็จะลองเขียนตัวอักษรทุกตัวให้ทุกคนดูนะคะถ้าใครอยากจะลองเขียนไปพร้อมๆกับเอ็มก็หยิบปากกาแล้วก็กระดาษมาได้เลยค่ะ
หลังจากที่ทุกคนเขียนตัวอักษรเป็นทุกตัวแล้ว ก็จะลองเอามารวมกันดูนะคะเป็นคำการเขียน calligraphy เนี่ยก็คือการเขียนตัวอักษรทุกๆตัวใน1คำโดยที่มันไม่มีแกประหว่างแต่ละตัวอักษรเลยมันก็คือเหมือนการเขียนคำหนึ่งอยู่ในเส้นเดียวแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถยกปากกาออกมาได้เลยเราก็สามารถยกเพื่อพักหรือว่าเปลี่ยนมุมปากกาอะไรก่อนก็ได้แล้วก็เขียนต่อจากเส้นที่เราเขียนจบไปแล้วนะคะการเขียน calligraphy เนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายสไตล์ลายมือ calligraphy ของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันมันก็เหมือนลายมือปกติของเราที่เราเขียนเนี่ยแหละค่ะการเขียน calligraphy อันแรกที่เขียนให้ดูมันคือการเขียนแบบตรงๆเลยไม่มีขึ้นไม่มีลงมันก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็เป็นระเบียบส่วนอันนี้อันที่2เนี่ยมันก็จะมีความขึ้นลงมีความ artsy มากกว่าอันแรกซึ่งเอ็มก็จะชอบเขียนเป็นแบบอันที่2นะคะส่วนอันนี้เนี่ยเอมจะเขียนให้แต่ละตัวมันมี space ระหว่างกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีความเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวอยู่หรือว่าเราอยากจะลองเขียนให้ space ระหว่างแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันเล็กลงก็ได้มันก็จะดูแตกต่างกับ3อันแรกที่เอมเขียนไปหรือว่าถ้าเราไม่ใช้ brush penเราก็จะใช้ปากกาบอลเพนปกติเลยก็ได้แล้วก็มันจะไม่มีความแตกต่างระหว่างเส้นขึ้นหรือว่าเส้นลงแต่ว่ามันก็จะมีคนที่ใช้บอลเพนในการเขียน folk calligraphy หรือว่ามันเป็นการเขียน calligraphy แบบปลอมๆก็คือเราจะมาวาดเส้นหนาด้วยตัวเองโดยใช้หลักการเดิมก็คือขึ้นบางลงหนานะคะหรือว่าถ้าเราไม่ใช้ปากกาเนี่ยเราก็จะใช้ดินสอก็ได้ตามประสบการณ์ของเอมแล้วเนี่ยดินสอมันก็ทำให้เกิดเส้นบางเส้นหนาได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเรากดเส้นมันก็จะมีความหนาขึ้นหรือว่าจะใช้ดินสอสีก็ได้ในสมุดฝึกเขียนของเอมเนี่ยก็จะมี basic stroke แล้วก็มีตัวอักษรทั้งหมดทั้ง lower case แล้วก็ upper case ถ้าใครสนใจก็ DM มาหาเอมได้ตลอดเลยนะคะที่ IG ss_m หรือว่า Peachy Journal เดี๋ยวเอมก็จะใส่ชื่อไว้ให้ใน description box ข้างล่างด้วย